เอามาเขาพูดว่าฝากนะครับเด้อวันนี้ครับดีกำลังใจทุกท่านแนวกินอยู่ข้างนอกแนวกินอะไรข้างนอกแล้วเอาอีมาเขาพูดมาให้เอาแล้วก็เป็นตัวคอแบบนี้เขาคุณเอาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเป็นตัวแทนรับไปนะครับอันหมากกระพูเด้อมาฝากภูเขาเด้อครับเป็นผู้ดูแลอยู่นี่นะคะ โอ้ครับเป็นกำลังใจเด้อครับสวัสดีครับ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 เป็นกำลังใจดีน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ